จะมาทำเป็นแฮกของว่างสำหรับน้องหมาที่ทานอาหารเสริมยากนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือไข่ไก่นะคะ ถ้าหมา1 ตัว 1 ลูกก็ได้นะคะนี่เราจะผสมแล้วแต่อยากใส่กี่ลูกก็ได้นะคะเป็นเหมือนกับขนมหรือว่าของว่างหรือจะผสมในอาหารเม็ดก็ได้แต่เราทำเป็นคล้ายๆกับของว่างเอานะคะใส่ไข่แล้วนะคะต่อไปก็ใส่อาหารเสริมที่เราใช้สมมุติว่าคุณมีตัวไหนคุณก็ใส่ตัวนั้นนะคะอย่างของมิ้นก็จะใช้ผงชีสลงไป1 ช้อนชานะคะสาหร่ายเค้ก1 ช้อนชานะคะเวย์โปรตีน1 ช้อนชานะคะกลูโคซามีน1 ช้อนชานะคะสำหรับหมาทานยากวิธีนี้ค่อนข้างได้ผลนะคะแล้วก็สาหร่ายเค้ก1 ช้อนชาใส่สาหร่ายสไปรูลิน่า1 ช้อนชานะคะใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะคนให้เข้ากันเลยคล้ายๆไข่ตุ๋นนะคะ ที่มิ้นเคยทำแต่อันนี้คือมันจะพิเศษตรงที่ว่าถ้าไข่ตุ๋นเราจะไปผสมเลยใช่ไหมคะในอาหารเนี่ยค่ะแต่อันนี้เราใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะน้ำผึ้งต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะก็ช่วยให้น้องหมาเจริญอาหารก็ใส่ไป2 ช้อนชาชูกำลังเพิ่มให้สดชื่นบำรุงน้องหมาโป่งน้องหมาป่วยก็ได้หมดเลยเสร็จแล้วที่มิ้งเตรียมไว้ก็เป็นกล้วยสับนะคะกล้วยสับก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็เอาไปเวฟนะคะก็ต่อเมื่อกี้หลังจากเราเวฟเสร็จเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะกลิ่นก็ค่อนข้างหอมมากเลยมันก็จะคล้ายๆไข่ตุ๋นแต่ว่ามันจะไม่ได้พองฟูมากนะคะเนื้อมันก็จะร้อนเลยก็จะยืดนิดนึงยืดจากชีสนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองทิ้งให้เย็นแล้วเราไปที่ไหนกินดูนะคะว่าน้องนะคะเรามาดูกันนะคะว่าหมากินไหมนะคะ